เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าภาพนี้ผมสร้างจากแอป CapCut เลยนะครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับกลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกแล้วครับซึ่งในคลิปนี้ผมไม่ได้พาเพื่อนๆไปตัดต่อคลิปนะครับแต่ว่าผมจะพาเพื่อนๆไปสร้างภาพด้วย AI ที่สำคัญฟรีด้วยครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับเมื่อเพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับสิ่งที่ปรากฏมาอยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับจะมีเครื่องมือใหม่ที่มีชื่อว่าข้อความเป็นรูปภาพนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลยครับซึ่งในส่วนนี้ผมก็ได้ทำการทดลองสร้างภาพมาค่อนข้างเยอะแล้วภาพนี้จะแสดงให้เห็นอยู่นะครับไม่ได้ลบทิ้งไปไหนนะครับซึ่งด้านบนนะครับจะบอกว่าภาพจะเก็บไว้30วันนะครับอยู่ตรงนี้หลังจาก30วันเขาก็จะค่อยๆเคลียร์ออกไปนั่นเองครับวิธีการสร้างไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับในนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างด้านล่างเพื่อนๆก็ใส่ข้อความสำหรับการบรรยายภาพและมุมล่างซ้ายนี้นะครับที่สำคัญเลยสามารถปรับอัตราส่วนของภาพได้ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมจะชอบใช้อัตราส่วน4:3นะครับซึ่งด้านล่างคุณภาพเนี่ยเราก็กำหนดให้เป็น50ไปเลยยิ่งมากคุณภาพของรูปภาพก็จะยิ่งมากตามไปด้วยนะครับซึ่งด้านบนเพื่อนๆสามารถเลือกประเภทของรูปเป็นประเภททั่วไปหรือว่าอนิเมะก็ได้นะครับซึ่งในคลิปนี้ผมจะใช้แบบทั่วไปก่อนนั่นเองเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้องครับเดี๋ยวเราไปลองเริ่มสร้างภาพกันนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆแตะเข้าไปก็จะมีกากบาทอยู่เนาะเพื่อนๆก็กดที่กากบาทมุมล่างขวาตรงนี้ปุ๊บจากนั้นก็พิมพ์ข้อความได้นะครับซึ่งในแอป CapCut สามารถพิมพ์เป็นคำสั่งภาษาไทยได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปทำกันเลยนะครับผมอยากจะให้ภาพนี้นะครับมีน้องแมววิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้านะครับเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มสร้างได้เลยครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับก็จะมีภาพโผล่มาเห็น4รูปภาพด้วยกันนะครับถ้าเราชอบภาพไหนเราก็สามารถที่จะกดที่ภาพนั้นแล้วกดที่ปุ่มบันทึกได้เลยครับตอนนี้ก็จะถามนะครับว่าให้เราอนุญาตนะครับเข้าไปสู่คลังภาพก็อนุญาตไปได้เลยครับก็จะบันทึกเป็นที่เรียบร้อยมุมล่างซ้ายก็จะบอกว่าบันทึกแล้วอยากได้ภาพนี้อีกก็กดที่คำว่าบันทึกด้านล่างนี้ได้เลยครับแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนจากแมวเป็นหมาเราไปกดคำว่าแก้ไขจากคำว่าแมวน้อยเป็นหมาน้อยหมาน้อยนะครับเสร็จแล้วกดคำว่าสร้างตรงนี้ได้เลยครับเขาก็จะเปลี่ยนจากน้องแมวเป็นน้องหมาหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับมีรูปหมาค่อนข้างเยอะนะผมชอบภาพนี้ผมก็แตะแล้วก็กดบันทึกนะครับหรือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะอัพสเกลให้มันดูชัดยิ่งขึ้นผมอยากจะได้ภาพนี้อัพสเกลเพื่อนๆกดคำว่าอัพสเกลเขาก็จะทำการอัพสเกลภาพหรือว่าทำให้ภาพนั้นชัดขึ้นมาอีกนะครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับภาพก็จะดูชัดยิ่งขึ้นเสร็จแล้วกดที่คำว่าบันทึกได้เลยนั่นเองครับเท่านี้ก็เรียบร้อยสำหรับการสร้างภาพด้วย AI นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะเห็นไอเดียนะครับด้านบนจะมีคำว่าแรงบันดาลใจอยู่นะครับเขาจะแบ่งหมวดหมู่เป็นเทรนด์การถ่ายภาพการออกแบบภาพประกอบนะครับมีประมาณนี้อยากได้อันไหนก็ลองเอาไปใช้งานนะครับสมมุติผมอยากได้ลักษณะภาพแบบนี้ผมก็กดคำว่าใช้พร้อมคำสั่งก็จะมาอยู่ตรงนี้ซึ่งเราก็สามารถที่จะแปลงคำสั่งนี้เป็นอันอื่นก็ได้นะครับอันไหนที่เราอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกว่ามันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันอ่านยากนะครับเราสามารถที่จะคัดลอกพร้อมตัวนี้นะครับไปวางที่ Google แปลภาษาแล้วก็เปลี่ยนได้นั่นเองครับลองดูเนาะผมก็จะเลือกทั้งหมดเลยคัดลอกไปที่ Google แปลภาษานะครับเลือกเป็นอังกฤษไทยนะครับแล้วก็วางก็จะได้แบบนี้เนาะเราก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับคัดลอกภาษาไทยมากลับไปที่แอป CapCut นะครับวางคำสั่งเมื่อกี้เลย
แล้วก็อันไหนที่เราอยากเปลี่ยนนะครับเอาคำว่าสยองขวัญออกสมมุติสยองขวัญออกสยองขวัญออกแล้วก็กดสร้างดูได้เลยครับผลงานก็จะออกมาคล้ายๆกับแรงบันดาลใจที่เราไปยืมพร้อมมาใช้นะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนหรือว่าการปรับปรุงนะครับจากพร้อมที่มีอยู่แล้วนะครับหลังจากจบคลิปนี้แล้วเพื่อนๆลองไปสร้างภาพแล้วก็เอาไปโพสต์สู่โซเชียลให้กับทุกๆคนได้ดูด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสร้างภาพด้วย AI ของ CapCut ด้วยมือถือที่สำคัญฟรีแบบนี้ยากหรือเปล่าครับยังไงเพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ